เซียมปรีเวียสวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เหมียวจะพาทุกคนไปเที่ยวเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กด้วยกันนะคะเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเป็นเมืองที่มีแม่น้ำลำคลองและสะพานมากมายจนได้ชื่อว่า Venice of the North หากใครมาก็พลาดไม่ได้เลยที่จะล่องเรือชมความงามของเมืองเหลือจะนั่งรถบัสชมเมืองบนรถบัสสามารถฟังบรรยายจากออดิโอไกด์หลังจากเหมียวได้รู้เรื่องเมืองมากขึ้นก็ทำให้หลงเสน่ห์เมืองนี้เข้าไปอีกทุกๆมุมทุกๆถนนและตึกล้วนมีประวัติความเป็นมาทำให้น่าหลงไหลเหมือนกำลังเดินอยู่ในหนังสือประวัติศาสตร์เล่มโตๆเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กมีพิพิธภัณฑ์กว่า 200 พิพิธภัณฑ์หนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์อาร์มิตาจหรือพระราชวังฤดูหนาวตรงนี้ที่เห็นอยู่นะคะก็จะเป็นนกยูงทองนาฬิกาค่ะที่ยังใช้ได้อยู่ในปัจจุบันที่นี่เคยเป็นที่ประทับของซาร์ในอดีตมีโบราณวัตถุกว่า3 ล้านชิ้นมี5อาคารและห้องต่างๆรวม 1,050 ห้องไกด์บอกว่าหากใช้เวลาในการมองงานศิลปะทุกชิ้นที่นี่ชิ้นละ1 นาทีก็จะใช้เวลาคร่าวๆ7 ปีถึงจะดูครบทุกชิ้นต่อไปก็จะเป็นพระราชวังเปเตอร์กอฟหรือพระราชวังฤดูร้อนอดีตเคยเป็นสถานที่ที่กษัตริย์รัสเซียไว้พักผ่อนและล่าสัตว์ในช่วงฤดูร้อนถ้าเกิดใครอยากมาเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะคะเหมียวแนะนำให้มาในช่วงมิถุนากรกฎาหรือว่าสิงหาคมค่ะเพราะว่าอากาศไม่ได้หนาวมากเหมือนช่วงที่เหมียวมาตอนนี้แล้วก็ต้นไม้ต่างๆก็จะเป็นสีเขียวและสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ประทับเมื่อเสด็จเยือนรัสเซียเป็นการเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกเพื่อขอความช่วยเหลือทางด้านการทูตจุดเด่นของที่นี่คือสวนน้ำพุที่ยิ่งใหญ่และงดงามเป็นหนึ่งในน้ำพุที่ใหญ่ที่สุดในโลกต่อไปคือพิพิธภัณฑ์ฟาเบร์แชร์ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมอัญมณีล้ำค่าของราชวงศ์โรมานอฟซึ่งที่โด่งดังมากที่สุดคืออัญมณีไข่ฟาเบร์แชร์ที่ใช้เป็นของขวัญสำหรับเทศกาลอีสเตอร์ความพิเศษคือไข่ฟาเบร์แชร์จะซ่อนเซอร์ไพรส์ต่างๆเมื่อเปิดออกมาทุกชิ้นงานออกแบบโดยปีเตอร์คาร์ลฟาเบร์แชร์เป็นหนึ่งในสุดยอดช่างทองและช่างอัญมณีที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นสถาปัตยกรรมรูปทรงครึ่งวงกลมกับเสาหินโรมันนี่คือมหาวิหารคาซานเป็นมหาวิหารขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ริมถนนเนฟสกีซึ่งเป็นถนนเส้นหลักของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
คือโบสถ์แห่งหยดเลือดสร้างขึ้นโดยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่ 3เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่ 2ผู้เป็นพระบิดาของพระองค์ซึ่งเป็นบริเวณที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่ 2ถูกลอบปลงพระชนม์โบสถ์นี้ใช้เวลาก่อสร้างยาวนานกว่า 20 ปีอาสนวิหารนักบุญไอแซคเป็นอาสนวิหารออร์โธดอกซ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและยังเป็นอาสนวิหารคริสต์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกสถานที่แห่งนี้ใช้เวลาสร้างยาวนานถึง 40 ปีตรงนั้นคือพระราชวังเออร์มิตาจแล้วก็โบสถ์แห่งหยดเลือดตรงนั้นก็คือโบสถ์คาซานค่ะแล้วก็ที่เมียอยู่ก็คือโบสถ์ไอแซคโดมของวิหารเคลือบทองคำแท้กว่า 100 กิโลกรัมเสาสูง 17 เมตรแต่ละต้นหนัก 114 ตันนี่เป็นอนุสาวรีย์ของพระเจ้าปีเตอร์มหาราชแห่งราชวงศ์โรมานอฟผู้ก่อตั้งเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กตอนนี้เมียก็มายืนรอสะพานเปิดนะคะอีก5 นาทีสะพานก็จะเปิดแลนด์มาร์คอีกแห่งของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กคือสะพานหากใครอยากมาตามดูสะพานแบบนี้ก็สามารถเช็คเวลาเปิดปิดของสะพานในแต่ละจุดได้สะพานที่เหมียวมายืนรอดูคือสะพานพระราชวังสะพานนี้อยู่ใกล้พระราชวังเอร์มิตาจและด้านหน้าของเหมียวคือพิพิธภัณฑ์กุนสกาเมราเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรกของรัสเซียและเหมียวก็ขอจบคลิปด้วยบรรยากาศรถไฟใต้ดินของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กสถานีสายสีแดงซึ่งเป็นสายแรกของรถไฟใต้ดินที่นี่หวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะปากาปากา